สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ภารกิจการเจาะลึกชุดข้อมูลสุดเข้มข้นของเราในวันนี้นะครับ สวัสดีค่ะ วันนี้บอกเลยว่าข้อมูลที่เราเตรียมมาเนี่ยอัดแน่นมากๆค่ะ ใช่ครับ คือเราจะมาประกอบภาพของบริษัทที่เปรียบเหมือนยักษ์ใหญ่เกษตรกรรมที่กำลังจัดกระบวนทัพใหม่กันครับ กับหัวข้อตอนที่ชื่อว่า CPF Q169 พาวัฏจักรหมูไก่ฟาร์มมรสุมตะวันออกกลางชำแหละงบฟื้นตัว QOQ ปะทะหุ้นราคาต่ำบุก 0.6 เท่าครับผม โอ้โห แค่ชื่อหัวข้อก็เห็นความดุเดือดแล้วนะคะ ดุเดือดจริงๆครับ เพราะสถานการณ์ที่ CPF กำลังเผชิญอยู่เนี่ย มีทั้งวัฏจักรเนื้อสัตว์ที่ผันผวนสุดๆ แล้วก็ยังมีสงครามที่ส่งผลต่อต้นทุนโลจิสติกส์โลกอีก อ่ะฮะ แต่ในความตันป่วนพวกนั้น โครงสร้างโดยรวมของเขากลับเริ่มส่งสัญญาณว่าผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ น่าสนใจมากครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชำแหละข้อมูลกัน ผมขอปูเรื่องและก็ระบุจุดยืนให้ชัดเจนก่อนนิดนึงครับ ได้เลยค่ะ เรื่องนี้สำคัญมาก และที่ต้องย้ำเลยก็คือ ประเด็นความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลาง หรือว่าเรื่องนโยบายภายในของจีนที่เราจะพูดถึงเนี่ยเราเป็นการรายงานตามเอกสารแหล่งข้อมูลเท่านั้นนะครับ เข้าใจค่ะ คือเราไม่มีการเลือกข้างหรือว่าสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็ดขาดครับ เราแค่นำข้อมูลมาวิเคราะห์ผลกระทบทางเศรษฐกิจเท่านั้นเลย เป็นการวางกรอบที่ชัดเจนมากค่ะ จะได้โฟกัสที่ตัวเลขและกลยุทธ์ธุรกิจกันแบบเต็มที่ไปเลย โอเค เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กัน เริ่มที่สมรภูมิรายได้ก่อนเลยครับ ในไตรมาส 1 ปี 2569 เนี่ย ตัวเลขกำไรสุทธิของ CPF ออกมาทำได้ถึง 4,875 ล้านบาทเลยนะครับ 4,800 กว่าล้านเลยเหรอคะ ตัวเลขนี้ถือว่าก้าวกระโดดมากนะคะ ก้าวกระโดดจริงๆ ครับ เพราะถ้าเทียบแบบ QOQ หรือเทียบกับไตรมาส 4 ปีที่แล้ว ซึ่งในชุดข้อมูลระบุไว้ว่าเป็น Q4 2565 เนี่ย มันฟื้นตัวแรงถึงบวก 349% เลยครับ โอ้โห บวก 300 กว่าเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันเกิดจากอะไรคะเนี่ย คือนักวิเคราะห์เขามองว่ากำไรที่พุ่งขึ้นมาขนาดเนี้ยมันมาจากการที่บริษัทเขาสามารถรีดประสิทธิภาพภายในองค์กรได้ดีเยี่ยมครับ อ่าฮะ คุมต้นทุนอุดรอยรั่วอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ แล้วก็บวกกับปัจจัยภายนอกด้วย คือราคาปศุสัตว์ในภูมิภาคอาเซียน มันเริ่มฟื้นตัวจากภาวะอุปทาน หรือซัพพลายที่ล้นตลาดแล้ว อืถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นปีที่สวยงามเลยนะคะ ถ้าดูแค่บรรทัดนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ภาพ QOQ มันดูดีก็จริง แต่พอเราพลิกไปดูภาพ YOY หรือเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้ากำไรภาพรวมกลับหดตัวลงไปถึง 43% ครับ เอ๊ะ เดี๋ยวขอย้ำอีกทีนะคะ หดตัวไป 43% เลยเหรอคะ ใช่ครับ หายไปเกือบครึ่งเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับที่เป็นปมปัญหาใหญ่ สิ่งที่น่าประหลาดใจในข้อมูลชุดนี้คือ ตัวการที่ดึงผลประกอบการลง มันชี้เป้าไปที่ประเทศจีนค่ะ ตลาดโปรตีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่เอง เกิดอะไรขึ้นที่นั่นครับ คือแบบนี้ค่ะ ในไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผลผลิตเนื้อหมูของจีนกลับเพิ่มขึ้น 4.2% ไปแต่ระดับ 16.69 ล้านตันเลยนะคะ ก็ผลิตได้เยอะขึ้นนี่ครับ น่าจะเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ มันจะเป็นเรื่องดีค่ะ ถ้าตลาดมีความต้องการรองรับ แต่ประเด็นคือมันเกิดภาวะล้นตลาดหรือ over supply อย่างหนักเลยค่ะ อ๋อ แปลว่าของล้นตลาด ราคาก็เลยตกร่วงลงมา ร่วงแรงมากค่ะ ราคาหมูในจีนตกหนักถึง 41.6% ร่วงลงมาเหลือแค่ 8.7 หยวนต่อกิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ โห ลดลงเกือบครึ่งเลยนะครับนั่นแต่เดี๋ยวนะครับ ตามหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น ถ้าราคาของมันตกหนักขนาดนั้นจนขาดทุน คนเลี้ยงก็ควรจะหยุดเลี้ยงหรือลดปริมาณการผลิตลงใช่ไหมครับทำไมตัวเลขผลผลิตมันถึงยังพุ่งตั้ง 4.2% ล่ะครับ เป็นคำถามที่เจาะตรงจุดมากค่ะ คือเรื่องนี้มันเป็นข้อจำกัดทางชีววิทยาของอุตสาหกรรมปศุสัตว์ค่ะ ยังไงนะครับ ความหมูเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะมันไม่ใช่เครื่องจักรที่เราจะกดปุ่มปิดสวิตช์แล้วหยุดทำงานได้ มันต้องกินอาหารทุกวัน ถูกต้องค่ะ มันต้องกินอาหารทุกวันซึ่งก็คือต้นทุนทั้งนั้น พอราคาหน้าฟาร์มดิ่งลงเรื่อยๆ จนขายไปก็ได้ไม่ได้ค่าอาหารคืน สิ่งที่เกษตรกรและฟาร์มในจีนทำก็คือการเร่งเชือดหมูค่ะ อ๋อ เพื่อหนีตายตัดขาดทุนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ในรายงานระบุเลยนะคะว่าอัตราการเร่งเชือดหรือ slaughter rates เนี่ยพุ่งขึ้นถึง 2.8% คือ
ยอมขายทุกถูกดีกว่าต้องเสียค่าอาหารเลี้ยงต่อไปเรื่อย ใช่ค่ะ มันคือการพยายามดึงกระแสเงินสดกลับมาเพื่อรักษาสภาพคล่องของบริษัทเอาไว้ให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ๆ แล้วผลกระทบจากการที่ทุกคนเร่งเชือดหมูเอามาเทขายพร้อมๆกัน มันก็เลยไปสะท้อนที่ตัวเลขผลผลิตรวมที่พุ่งขึ้น 4.2% นั่นเอง แม่นยำเลยค่ะ และแรงกระแทกเนี้ยมันทำให้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมของ CPF ในจีนหายวับไปกว่า 2,076 ล้านบาทเลยนะคะ มันชี้ให้เห็นถึงอะไร คือมันเหมือนสระน้ำที่น้ำล้นอยู่แล้วนะครับ แต่คนยิ่งตื่นตระหนกแย่งกันเปิดท่อระบายน้ำทิ้งพร้อมๆกัน น้ำก็ยิ่งท่วมตลาดหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ กลายเป็นสึนามิของอุปทาน ที่ซัดกลับมากดดันตลาดจีนอย่างรุนแรงเลย ทีนี้จากปมปัญหาในจีน เราขยับมาดูพายุลูกใหญ่ระดับโลกกันบ้างดีกว่าครับ นั่นคือเรื่องต้นทุนที่ถูกกดดันจากภูมิรัฐศาสตร์ วิกฤตในตะวันออกกลางใช่ไหมคะ ใช่ครับ จากรายงานของ FAO และ EW Nutrition เนี่ยเขาระบุแฟกต์เรื่องเหตุการณ์การปิดช่องแคบฮอร์มุสเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ครับ เหตุการณ์นั้นสะเทือนไปทั้งโลกเลยนะคะ กระทบหนักมากครับ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์พุ่งทะยานบวกไป 41.2% ไปแตะระดับ$120ต่อบาร์เรลเลย พอน้ำมันแพงค่าขนส่งก็ต้องแพงตามไปด้วยสิคะเนี่ย แน่นอนครับ ค่าระหว่างเรือขนส่งสินค้ากระโดดพุ่งขึ้นไป 250 ถึง 500% เลยครับ โห 500% มันคือต้นทุนที่พุ่งกระฉูดเลยนะคะ ยังไม่จบแค่นั้นครับ ปุ๋ยยูเรียซึ่งเป็นต้นทุนสำคัญของภาคการเกษตร ราคาก็พุ่งขึ้นไปอีก 20% ด้วย เดี๋ยวนะคะ ขอแทรกนิดนึง ปุ๋ยยูเรียมันเกี่ยวอะไรกับต้นทุนของ CPF อะคะ ในเมื่อเขาทำปศุสัตว์เป็นหลัก เกี่ยวเต็มๆเลยครับ เพราะปุ๋ยยูเรียมันกระทบต้นทุนการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ถั่วเหลืองครับ อ๋อ พอปุ๋ยแพงวัตถุดิบทำอาหารสัตว์ก็แพงขึ้นตาม ใช่ครับ แล้วพอบวกกับค่าระหว่างเรือที่แพงขึ้น 500% การขนส่งถั่วเหลืองข้ามทวีปมาเอเชีย มันก็เลยกลายเป็นการทวีคูณต้นทุนมหาศาลเลย ฟังดูแล้วเหมือนโดนขนาบสองข้างเลยนะคะ ฝั่งจีนราคาก็ตก ฝั่งตะวันออกกลางต้นทุนก็พุ่ง แล้วแบบนี้ CPF เขารอดมาทำกำไร 4,000 กว่าล้านได้ยังไงคะเนี่ย นั่นน่ะสิครับ เขามีเกราะป้องกันต้นทุนหรือ geopolitical cost shield ยังไงกันแน่ ถ้าเรานำเรื่องนี้ไปผูกกับภาพใหญ่ เราจะเห็นกลยุทธ์สำคัญของเขาค่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่า sustaination sustaination มันคืออะไรครับ มันคือการใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนความยั่งยืนค่ะ แต่ในแง่ของโครงสร้างธุรกิจ สิ่งที่ช่วยชีวิตเขาไว้จริงๆ คือการกระจายความเสี่ยง และสร้างฐานการผลิตไปในต่างประเทศค่ะ อ๋อ ไม่ได้พึ่งพารายได้จากในประเทศอย่างเดียว ใช่ค่ะ ปัจจุบัน CPF มีฐานการผลิตใน 17 ประเทศทั่วโลก และมีสัดส่วนรายได้จากต่างประเทศสูงถึง 65% เลยนะคะ เกินครึ่งของบริษัทเลยนะครับเนี่ยแล้วฐานผลิตประเทศไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษครับตอนนี้ ต้องยกให้เวียดนามเลยค่ะ หรือที่นักวิเคราะห์เรียกว่า The Vietnam Engine เครื่องยนต์เวียดนามมันแรงขนาดไหนครับ คือเขาเพิ่งฉลองครบรอบ 10 ปีของโรงงานแปรรูปอาหาร CP Kushi ไปค่ะ ซึ่งมีการขยายกำลังการผลิตทะลุ 33,000 ตันต่อปี 30,000 กว่าตันเลยเหรอครับ ใช่ค่ะ เติบโตจากวันแรกถึง 10 เท่าเลยนะคะ จนตอนนี้เวียดนามกลายเป็น The Bag ที่สร้างรายได้ให้ CPF ถึง 18% เป็นอันดับ 2 รองจากไทยไปแล้วค่ะ และนี่คือจุดที่น่าสนใจสุดๆครับ การมีฐานการผลิตและ supply chain แบบครบวงจรใน 17 ประเทศแบบนี้ มันก็เหมือนกับการสร้างป้อมปราการที่มีเสบียงพร้อมในแต่ละภูมิภาค แผนที่จะต้องรอส่งเสบียงฝ่าดงพายุจากปราสาทหลักเพียงแห่งเดียว เป็นภาพจำที่ชัดเจนมากค่ะ คือเขาใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเป็นหลัก ทำให้ลดผลกระทบจากค่าระหว่างเรือที่พุ่งสูงปรีดได้เยอะเลย ใช่ครับ แถมยังขยับไปเน้นสินค้าแปรรูปที่มีมาร์จิ้นสูงขึ้นด้วย ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีมาก ถือเป็นเกราะป้องกันชั้นดีท่ามกลางมรสุมเลยล่ะค่ะ โอเคครับ เมื่อฝั่งปฏิบัติการของเขาเริ่มฟื้นตัว แล้วก็มีกรอบป้องกันที่ดีแบบนี้แล้ว เราลองมาดูกันต่อว่า แล้วฝั่งหน้าปัดการลงทุนหรือ valuation มันสะท้อนภาพนี้ออกมายังไงบ้างครับ เรื่องหน้าปัดการลงทุนนี่บอกเลยว่ามีประเด็นให้ถกกันสนุกแน่นอนค่ะ คือพอไปดูราคาหุ้นบนกระดานเนี่ยมันเทรดกันอยู่ที่ระดับ PBV เพียงแค่ 0.67 เท่านั้นเองนะครับ โห ต่ำกว่า 1 ไปเยอะเลยนะคะ แปลว่าตลาดให้ส่วนลดถึง 33% จากมูลค่าสินทรัพย์ทางบัญชีจริงของบริษัทเลย ใช่ครับ ส่วน PE ก็อยู่ในระดับแค่ 7.2 เท่า ถือว่าค่อนข้างต่ำมากสำหรับหุ้นขนาดนี้ ประเด็นนี้สร้างคำถามที่สำคัญมากว่า
ระดับราคาที่ถูกขนาดนี้มันคือโอกาสทองที่มี margin of safety หนาแน่นสำหรับนักลงทุนระยะยาวหรือว่ามันเป็นเพียงแค่ value trap หรือกับดักของหุ้นวัฏจักรกันแน่คะ กับดักคุณค่าคือเห็นว่าถูกแต่ซื้อไปแล้วก็ยังถูกลงไปได้อีกใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ เพราะถ้าธุรกิจยังขาดทุนอยู่ book value มันก็จะถูกกัดเซาะลงไปเรื่อยๆ ความถูกที่เราเห็นวันนี้ พรุ่งนี้อาจจะไม่ถูกแล้วก็ได้ แต่จากงบ Q169 ที่พลิกกลับมามีกำไร 4,000 กว่าล้าน มันน่าจะสะท้อนว่าเลือดหยุดไหลแล้วหรือเปล่าครับ ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ สถาบันชั้นนำหลายแห่งก็มองแบบนั้นเหมือนกันค่ะ อ๋อ Analyst Consensus เขาว่ายังไงบ้างครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เริ่มปรับมุมมองเป็นบวกกันแล้วนะคะ โดยมองว่าบริษัทได้ผ่านพ้นจุดต่ำสุดทางการเงินไปแล้วค่ะ แล้วเขาให้กรอบราคาเป้าหมายหรือ Target Price ไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ จากบทวิเคราะห์เฉลี่ยรอบปีนะคะ เขาให้กรอบราคาเกาะกลุ่มกันอยู่ที่แถว 22.60 ถึง 23.40 ค่ะ ก็ถือว่ามีอัพไซด์จากราคาปัจจุบันพอสมควรเลย ใช่ค่ะ และมีบางค่ายให้กรอบสูงสุดไว้ถึง 25 บาทเลยด้วยนะคะ โอ้โห ฟังดูน่าสนใจนะครับเนี่ย คือการซื้อหุ้นที่ PBV 0.67 เนี่ย มันก็เหมือนซื้อบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบชุดในราคาที่ถูกกว่าค่าอิฐค่าปูนซะอีก แต่ข้อแม้คือคุณต้องยอมทนกับสภาพอากาศนอกบ้านที่พายุยังพัดอยู่บ้างนะครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ซื้อของถูกแต่ต้องใจนิ่งทนความผันผวนนิดนึง แล้วถ้าเรากางหน้าปัดเทคนิคหรือ Technical Shield ดูล่ะครับ กราฟมันบอกอะไรเราบ้าง ในทางเทคนิคอลกราฟมันมีการสร้างฐานที่น่าสนใจมากค่ะ คือมันทำรูปแบบ Double Bottom ลงมาทดสอบแนวรับ 2 ครั้งใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ทดสอบในโซน 18.80 ถึง 19 บาทแล้วไม่หลุด ซึ่งการที่มันสร้างฐานมั่นคงตรงนี้ สะท้อนว่ามีแรงซื้อหนาแน่นเข้ามารองรับไว้ค่ะ แต่ว่าถ้าแถว 18.80 นี่คือแนวรับสำคัญเลย ใช่ค่ะ ส่วนแนวต้านแรกที่จะเป็นการทดสอบเพื่อเปลี่ยนกรอบการเล่น จะอยู่ที่บริเวณ 19.80 ถึง 20 บาทค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีแรงซื้ออัดเข้ามาจนทะลุ 20 บาทไปได้แล้วครับ ถ้าเบรกผ่านกรอบนี้ไปได้พร้อมวอลลุ่มนะคะ เป้าหมายถัดไปจะเปิดกว้างไปที่แนว 20.80 บาทเลยค่ะ น่าจับตามองมากครับ เป็นจุดวัดใจของนักลงทุนเลยว่า จะมีปัจจัยบวกอะไรมากระตุ้นให้ทะลุแนวต้านไปได้ ใช่ค่ะ ต้องรอดูแคตตาลิสต์ใหม่ๆ ที่จะเข้ามาขับเคลื่อนตลาด ซึ่งถ้าพูดถึง Catalyst หรือปัจจัยกระตุ้นเนี่ย ผมมีประเด็นหนึ่งอยากจะทิ้งท้ายให้คิดต่อยอดจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาครับ ประเด็นไหนคะ น่าตื่นเต้นจัง คือด้วยกระบวนการนำ CP เวียดนามเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ หรือการทำสปินออฟที่คาดว่าจะเสร็จสิ้นในปลายปี 2569 เนี่ย บริษัทลูกที่เวียดนามที่โตกระฉูดนั่นน่ะนะคะ ใช่ครับ เป็นไปได้หรือไม่ว่าเครื่องยนต์สาขาอย่างเวียดนาม อาจจะกลายมาเป็นขุมพลังหลักที่ปลดล็อกมูลค่ามหาศาล หรือ value unlocking ให้กับบริษัทแม่ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ โอ้โห เป็นคำถามที่จุดประกายความคิดได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะถ้าสปินออฟสำเร็จ ตลาดอาจจะตีมูลค่าของ CP เวียดนามใหม่ในระดับพรีเมียม ซึ่งมันจะสะท้อนกลับมาเป็นมูลค่าซ่อนเร้นก้อนใหญ่ของ CPF เลยนะคะเนี่ย ถูกต้องครับ คือแทนที่จะมองแค่พายุในจีน ตลาดอาจจะต้องหันมามองความแข็งแกร่งของเครื่องยนต์เวียดนามตัวนี้อย่างจริงจังครับ น่าติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะว่าหมากเกมนี้ของ CPF จะสร้าง Impact ได้ขนาดไหน ใช่ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเจาะลึกงบ Q169 ของ CPF แบบจัดเต็มในวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ติดตามกันมาจนจบเลยนะครับ ใช่ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลย ต้องขอบคุณยอดซูเปอร์แตงส์และค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ส่งเข้ามาให้พวกเราด้วยนะคะ ใช่เลยครับ มันเป็นพลังสำคัญมากๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราให้อยู่ทำคอนเทนต์ดีๆ ต่อไปครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดแชร์ต่อ เพื่อให้สังคมมดงานของเราเติบโตไปด้วยความรู้เท่าทันงบการเงินนะครับ และพิเศษสุดๆสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เรานำงบการเงินของหุ้นตัวไหน มาผ่าพิสูจน์เชิงลึก หรือกางหน้าปัดเทคนิคหุ้นในพอร์ตเพิ่มเติมแบบนี้ สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะ ทีมงานจะรีบนำข้อมูลมาชำแหละให้ชมในเทปถัดไปแน่นอนครับสำหรับวันนี้พวกเรา2 คนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ